บริสุทธิ์หมดเลยเนี่ยในองค์ประธานมัลติเทลจมูกในการบ็อกซิ่งมอนสเตอร์ตราว้าวหลังบูนมองมุนนี่ต่อ let's go โอนกันช่วยให้ตีมันอีตีมันโอนตีล้านตีล้านอ่ะตีล้านจบตีล้านเลยเฮ้นึงไงว้าวoh my god oh my god โอ้ยจิ๋วว้าวบ้านไหนตีล้านย่าบ่เมาปุ๊บว้าวตีจริงย่า oh my god monster orange ว้าวดึงโอ้เด็ดว้าว monster pepper วู้ว้าว monster red ไอ้จักรลมแท็กว้าว monster green ว้าวดีโอ้อาจารย์แม่นดัตนี่ว้าวกับสตรีดีเขาจะเรียบๆเอาบ่มิงบาย